สวัสดีค่ะไลอ้อนอ้าวภูสวัสดีค่ะสวัสดีครับเจนภูช่วยพาผมมาที่ร้านเพราะผมหาร้านไม่เจอครับยินดีครับสวัสดีครับเจนถ้าหมดเวลาแล้วผมขอตัวก่อนนะครับขอบคุณมากครับภูครับ ไลอ้อนเรากินอะไรกันดีคะผมอยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกอะครับแล้วไลอ้อนกินเผ็ดได้ไหมคะกินเผ็ดได้นิดหน่อยครับเจนกินเผ็ดได้ไหมครับได้ค่ะเจนชอบกินเผ็ดกับเปรี้ยวค่ะผมชอบหวานๆครับงั้นถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราสั่งกันเลยดีกว่านะคะน้องคะสั่งอาหารค่ะรับอะไรดีครับรับเป็นเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ดีคะไลอ้อนเป็นเส้นเล็กดีกว่าครับงั้นเอาเป็นเส้นเล็กน้ำตกเนื้อ1ที่ค่ะแล้วก็เส้นใหญ่หมูต้มยำ1ที่ค่ะแล้วจะรับน้ำอะไรดีครับเป็นชาเขียวเย็นครับส่วนนั้นขอน้ำเปล่าไม่ใส่น้ำแข็งค่ะขอบคุณค่ะ